สวยสะกดสายตาที่สาวริธิสาสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วค่ะวันนี้ทางช่องจะพามาพบกับความสวยของน้องทิสาวริธิสาเรียกได้ว่าลงคลิปไม่มีเบื่อกันเลยล่ะค่ะสำหรับน้องทิสาวริธิสาความขาวออร่าเรามองเห็นมาแต่ไกลกันเลยล่ะค่ะคอยติดตามชมผลงานละคร2 เรื่อง2 รสของน้องทิสาทางช่อง7 HD นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ